สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๊าดค่ะก็อย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์แล้วก็ถ้าถูกใจกันก็กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้ค่ะจ๊าดอยู่ที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์ค่ะแต่ว่าจ๊าดมาตั้งแต่ตลาดยังไม่เปิดคือตลาดเขาจะเปิดในวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา5 โมงเย็นจนกระทั่งถึงตี 1นะคะแต่ว่าวันนี้จ๊าดไม่ได้จะมาตลาดนัดรถไฟแต่ว่าจ๊าดตั้งใจจะมาคาเฟ่แมวที่อยู่ที่ตลาดนัดรถไฟค่ะก็สำหรับคาเฟ่ที่อยู่ที่ตลาดนัดศรีนครินทร์นะคะก็คือคาเฟ่แมวที่ชื่อว่ามากุระคาเฟ่ค่ะสำหรับมากุระคาเฟ่เนี่ยนะคะเป็นคาเฟ่แมวที่เปิดมานานพอสมควรแล้วค่ะสำหรับครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่3ที่จันมีโอกาสได้มาที่นี่นะคะแล้วก็คาเฟ่เนี้ยเขาเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารค่ะตั้งแต่เวลาเที่ยงจนกระทั่งถึงประมาณ4 ทุ่มครึ่งค่ะก็อีก1 นาทีก็จะเที่ยงนะคะเดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกันเลยดีกว่าค่ะถึงหน้าร้านแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะคะก็หน้าร้านเขามีอ่างล้างมือนะคะให้ล้างมือได้เป็นลูกค้ารายแรกเลยนะคะตั้งแต่ร้านที่ยังไม่เปิดตอนนี้เขากำลังเปิดร้านกันอยู่ก็อีกสักพักหนึ่งนะคะก็น่าจะได้สั่งอาหารแล้วก็ไปดูน้องแมวกันจริงๆนี่ก็น่าจริงๆนี่ก็น่ากินนะแต่แบบน่ากินพวกข้าวมันไม่เป็นข้าวไม่ต้องไปช้าแล้วที่นั่งนะคะเป็นเบอร์10ย้ายมาจากเบอร์ 1ก็ที่ร้านนะคะมีไอจีมีเฟซบุ๊กแล้วก็มี Wi-Fi นะคะสามารถใช้งานได้นั่งเล่นรอบแมวมาหาลูกจะมาหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่นี่นะคะอาหารก็มาแล้วนี่ไข่กระทะแหละขนมของน้องแมวอย่าเผลอกินเข้าไปนะมันเป็นไก่ของน้องแมว
อนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ก็เสียดายนะคะที่ว่าวันนี้คือไก่ฉีกที่จัดได้อะเป็นกล่องสุดท้ายพอดี ก็เลย ได้เล่นแค่แป๊บเดียวคือเพราะไม่มีขนมให้น้องๆแล้วน้องๆก็แบบดูก่อยๆอ่ะแบบดูไม่รู้จะเล่นอะไรเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันเทปหน้านะคะสำหรับเทปนี้ก็บ๊ายบาย